อีกแต้มแล้วครับจัดไปอีกแต้มนี่ครับขนาดใสสวยมากมาขึ้นมาติดอีกแล้วนี่ครับสวยๆครับครึ่งรูหยอดนะครับเดี๋ยวต่อไซส์ไม่ใหญ่มากกำลังพอดีนี่ครับยอดอุ้ยติดอะไรนี่ไปกันต่อครับมาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มใส่สวยครับตัวนี้หันหน้ามาให้ตัวนี้ไซส์ประมาณครึ่งโลน่าจะได้อยู่ครับแจ๋วไปแล้วครับช่วยกันต่อนะครับเจอไซส์สวยครับพี่น้องไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าต้องลงไปเอาครับโอ้อยู่ครับนึกว่าไม่คาทีเลยครับหันหลังให้นี่ครับใส่สวยเลยครับเกือบโลนึกว่าจะไม่รอดนึกว่าจะตายก็ทอดปลากันครับนี่ครับนึกว่าจะเล็กครับมาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มกับไซส์สวยๆของวันนี้นี่ครับนี่ครับเด็ดยอดครับเลื่อนต่อนะครับเจอปลานิลตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ครับปลานิลน่าจะนกน้ำครับเนี่ยไซส์ใหญ่ครับนี่ครับใหญ่มากปลานิลน่าจะนกน้ำครับน้ำมันลดแล้วสีดำใหญ่มากเลยดูครับฝ่ามือผมใหญ่กว่าฝ่ามือสุดยอดครับไปครับนี่ครับอีกหนึ่งแต้มครับใส่ปกไม่ใหญ่มากตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นี่ครับใส่สวยครับติดหญ้าอีกหนึ่งแต้มครับสวยงามนะครับผลงานวันนี้เนี่ยพี่น้องมองเห็นไหมนี่ครับผลงานวันนี้น่าจะประมาณ4 โลกว่าวันนี้ไซส์สวยครับวันนี้เจอแต่ไซส์สวยเลย4 โลน่าจะ4 โลอย่างมันเลยวันนี้ครับยิงตัวไหนตัวนั้นโอเคครับฝากขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับมือใหม่กับพันปลาหน้าใหม่ครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ